ในวันแรกยังเห็นหน้าอยู่เลยจริงเหรอ เราเป็นเด็กที่ขี้อายไปถึงแต่เขาเข้ามาในห้องแล้วก็เป็น extrovert ที่คุยกับทุกคนก็เลยแบบพูดมากจังวะ เวลาที่เราต้องการใครสักคนในการไปทำอะไรด้วยกันนะพอเราโทรหาเขาเอาเขาได้เป็นคนนั้นพอดีคือจาก friendship มาสู่ partnership นะวันนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะ ไม่อยากคุยจัง เหมือนพูดไม่แคร์ความรู้สึกเนี่ยเหรอถ้าเราพูดแบบนั้นไปแล้วเขาอาจจะไม่สบายใจถ้างั้นเราเลือกได้เราอาจจะลดมันหรือไม่ทำสวัสดีค่ะ How are you feeling วันนี้นะคะจ๋าอยู่กับดร.ต้องแล้วก็แขกรับเชิญ2 คน2 คนนี้นี่เรียกว่าเราได้เห็นการเติบโตของเขามานะคะจากวันแรกที่เริ่มต้นจนมาถึงวันนี้ที่อยู่ในจุดที่มีคนรักและซัพพอร์ตมากมายน้องเฟิร์สและน้องข้าวตา สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห2 คนก็คือซีรีส์ที่จบไปก็คือเปรักในแนวเลี้ยงเอางี้รู้สึกยังไงบ้าง How are you feeling ค่ะตอนนี้รู้สึกอย่างไรก็มัน fulfill ครับพี่จ๋าเราเจอแฟนคลับที่เบอร์ลินมาเราก็มาเจอแฟนคลับที่ Final EP อะไรเงี้ยครับมันรู้สึก fulfill แล้วก็รู้สึกว่างานที่เราตั้งใจทำมาอะไรเงี้ยมันก็ให้ผลตอบรับในรูปแบบที่เราพอใจครับใช่เฟิร์สเป็นไงบ้างเสียงพี่จ๋าตอนเปิดรายการนุ่มมากเลยครับใช่ไหมคนละเสียงเดี๋ยวสักพักเนี่ยกลับมาเป็นเสียงเดิมละใช่ครับเมื่อกี้นั่งฟังแล้วรู้สึกนิดนึงในกองไม่เจออย่างนี้นะจ๊ะในกองไม่ใช่คนนี้ครับตอนนี้เสียงในหัวใช่ยังไงกันแน่ยังไงเป็นยังไงบ้างคุณเฟิร์สครับก็น่ารักครับก็เราเจอแฟนๆที่นู่นกับแฟนๆที่นี่จริงๆแล้วความรู้สึกเฟิร์สพื้นฐานคือขอบคุณทุกๆอย่างที่เขาตั้งใจมอบให้เราครับแล้วก็เราเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นเห็นคุณค่าของการที่เขามอบความรักให้เราครับเพราะว่าไอ้ตรงนั้นแหละมันเป็นแรงผลักดันให้เราอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ2 คนนี้แบบ appreciate แฟนคลับสุดๆเลยอะเท่าที่พี่ได้ฟังมามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกขอบคุณกับเขาเยอะมากๆเนาะเอาล่ะพี่พอได้รู้จักเฟิร์สมาบ้างได้เคยร่วมงานกันเข้าตังเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำความรู้จักกันแต่เป็นคนที่อยากรู้จักด้วยวันนี้ขออนุญาตมาทำความรู้จักนิดแล้วกันเนาะถามถึงว่าเป็นยังไงกันมาต่างคนต่างเติบโตกันมาในครอบครัวอย่างไรบ้างครับผมตอนก็เป็นคุณแม่เลี้ยงมาแล้วก็หมายถึงว่าคุณแม่ค่อนข้างจะดุนิดนึงครับสมัยเด็กเหมือนเราก็เรียนมาแล้วก็เราก็ยังไม่รู้ว่าจะอยากเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับคุณแม่ก็จะตั้งกรอบไปแล้วว่าโอเคสิ่งที่มันดีนะคือหมอคือวิศวะตามสมัยก่อนของคนเป็นแม่ใช่ก็เลือกสิ่งที่ชัดเจนที่สุดจับต้องที่ได้มากที่สุดใช่ครับใช่ทั้งเลือกเราเลยมีไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่พี่จ๋าแล้วเขาตั้งเรียนอะไรเรียนหมายถึงเรียนวิศวะครับใช่ครับใช่ณตอนนั้นเราก็เลยเข้าวิศวะไปแล้วก็พอดีมันเป็นช่วงที่ได้เข้ามาเซ็นสัญญากับ GMM พอดีอะไรเงี้ยครับเขาตั้งเป็นคนที่ไหนนะเขาตั้งเกิดลำพูนครับแล้วก็ชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยใช้อยู่ที่เชียงใหม่จะอยู่เชียงใหม่เป็นส่วนใหญ่ย้ายมาอยู่ที่นี่คนเดียวในช่วงแรกย้ายมาอยู่คนเดียวตอนนั้นอายุเท่าไหร่ใช่ครับตอนนั้นอายุ19ครับพี่จ๋าเข้าปี1พอดีใช่ครับเราซิ่วจากมช.มาแล้วก็มาเรียนม.เกษตรแล้วลึกๆจริงๆแล้วชอบอะไรเขาต้องไม่เคยตอบตัวเองได้เลยพี่จ๋าแม้ในวันที่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ใช่ entrance ใช่ไหมตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไร entrance รุ่นพี่ลูกadmission ฟังแล้วสะดุ้งด้วยว่ามันคือรุ่นพี่ใช่ครับจนวันนั้นก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีก็ยังอยู่ในกรอบที่แม่ตั้งไว้อะไรเงี้ยหมอวิศวะอยู่อย่างนั้นแล้วเด็กๆจริงๆชอบเล่นอะไรตอนเด็กๆเหรอครับเคยอยากเป็นสถาปัตย์ครับเพราะว่าตอนช่วงม.6 เนี่ยเขาจะมีให้แยกห้องว่าเราสนใจในวิชาไหนในอาชีพไหนอะไรครับอย่างห้อง1จะเป็นหมอห้อง2วิศวะห้อง3อะไรเขาเคยลงห้องที่เป็นสถาปัตย์ไปครับแล้วก็รู้สึกว่าชอบจังสิ่งนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเริ่มช้าไปแล้วเพราะว่าคนที่อยู่ในห้องนั้นนะเขาเรียนตั้งแต่ม.4 แล้วพวก drawing พวกอะไรเงี้ยครับเราช้าไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่เป็นไรเราก็เลยเอาที่เราพอจะสอบได้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกจะเป็นหมอแล้วก็สอบติดเทคนิคการแพทย์ครับที่มช.อุ้ยตายแต่ว่าแล้วก็ซิ่วมาเป็นวิศวะใช้คำว่าซิ่วมาเป็นวิศวะซิ่วมาเรียนวิศวะครับพี่เฟิร์สล่ะคะครอบครัวเป็นอย่างไรครอบครัวเป็นอย่างไรล่ะครับโตมาอย่างไรโตมากับน้องชายครับมีน้องชายมีพี่ชายน้องชายครับเป็นครอบครัวพี่น้อง3 คนเฟิร์สเป็นลูกคนกลางครับแต่ว่าเฟิร์สกับน้องชายจะมีไลฟ์สไตล์ที่ใกล้กัน
ก็คือเรียกว่าไปไหนไปกัน อ่า ครับ แล้วก็เติบโตมาด้วยการที่เราใช้ชีวิตกับน้องชาย ค่ะ คุณพ่อคุณแม่แยกกันอยู่ห ค่ะ มายถึงว่าคุณพ่ออยู่ที่หนึ่งคุณแม่อยู่ที่หนึ่ง อ่าฮะ ตอนเด็กเราอยู่กับคุณพ่อ พอเราเข้ามหนึ่งเรามาอยู่กับคุณแม่ อ่า ใช่ครับแล้วก็สลับเวียนกันไปมาอย่างนี้อยู่ทุกอาทิตย์ครับ คุณพ่อหรือคุณแม่ดุไหม ไม่มีใครดุเลยครับ ที่บ้าน ไม่มีใครดุเลย ไม่มีใครดุเลยครับ คนที่ดุจะเป็นคุณอาซะมากกว่าครับ พี่เฟยคือคนอยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพครับ โอเค มีพี่เป็นลูกคนกลาง ครับ มีความรู้สึกอะไรไหมในฐานะลูกคนกลาง เฟิร์สเห็นคนเขาบอกว่าลูกคนกลางมักจะรู้สึกน้อยใจ อืม ที่แบบครอบครัวจะรักพี่ชายจะรักน้องชายมากกว่า ส่วนตัวเฟิร์สส่วนตัวนะครับ อืม เฟิร์ส อืม ไม่ได้รู้สึกถึงตรงนั้นขนาดนั้น อืม เพราะ โอเค เฟิร์สรู้สึกว่าทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เขาเฉลี่ยความรักให้เรา3 คนเท่ากัน อืมอืม เฟิร์สเลยไม่ได้รู้สึกถึงตรงนั้นครับ สนิทกับพี่ชายหรือน้องชายมากกว่ากันไหมสนิทกับน้อง สนิทกับน้องชายมากกว่าครับ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ตอนเด็กๆออกไปเล่นกีฬาครับขี่จักรยาน เตะบอลว่ายน้ำตีแบดอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าน้องชายเราจะเป็นสายที่ทำอะไรเหมือนกับเรา ส่วนพี่ชายเขาจะเป็นสายแบบนั่งหน้าคอมเขียนโค้ดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง อืม ผมอาจจะยังไม่เก็ตเท่าไหร่ก็เลย กิจกรรมแอคทิวิตี้มันก็เลยแตกต่างกันครับ โอเค พี่เฟิร์สเรียนที่ไหนลูก เรียนที่มสวครับ ตรงประสานมิตร อ๋อ เรียนคณะอะไรอะคะ เรียนคณะมันเป็นวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นมันคือคณะนิเทศ อ่า แต่ว่าไอสาขาที่เฟิร์สเรียนน่ะมันเป็นออนไลน์บิสเนสแมเนจเมนต์ครับ จริง ๆ ก็แตกต่างกันเหมือนกันเนาะทั้งสองคน ครับ แต่แล้ว สายที่เรียนใช่ไหม สายที่เรียนที่เติบโตนี่แบบว่ามีน้องสาวอันนี้แบบว่า3 พี่น้องผู้ชาย คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ดุอันนี้ไม่ดุคนนี้คุณแม่เจ้าระเบียบ ใช่ครับ งั้นเข้าคำถามเลยว่า มาเจอกันได้ยังไง เพราะคนนี้เรียนเกษตร คนนี้เรียนมสว เจอกันตอนที่เข้า GMMTV มาแล้วครับ โอเค เฟิร์สเขาต่างเข้ากันมาต่างเดือนครับหมายถึงว่าเฟิร์สเข้าเดือน10เขาต่างเข้าเดือน11อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือใก ต่าง ล้ๆกัน ใช่ครับ ใช่แล้วก็เขาจับเราไปเรียนคลาส acting แต่ตอนแรกก็ไม่ได้รู้ว่าจะมาคู่กัน ไม่ ไม่มี ก็คือเข้าไปเรียน acting ด้วยกันเฉ ครับ ยๆอืม ไอ้วันแรกยังเหม็นหน้าอยู่เลยครับพี่จ๋า จริงเหรอ หมายถึงว่า ไม่ต้อง หมายถึงว่าเจอครั้งแรกนี่ไม่ถูกชะตา ไม่ถูกกันเหรอ ต่างก็อาจจะคิดเป็นคนเดียวหมายถึงว่า ทำไมอะ แล้วเราเฟิร์สรู้สึกด้วยไหมไม่ถูกชะตาด้วยไหม อันนี้มันดึงอย่างวะ ดึงเหรอเราดึงเหรอ เราเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะขี้อายหมายถึงว่าเราไม่ค่อยกล้าพูดกล้าแสดงออกอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่เข้ามาในห้องแล้วก็เป็น extrovert ที่คุยกับทุกคนได้อย่างแบบมีสีสันมากๆอะไรเงี้ย ครับ ใช่เราก็เลยแบบพูดมากจังวะ อันนี้มันตึงจังวะ เนี่ยเป็นฟิลนี้ก็เป็นฟิลนี้ แล้วเป็น เหมือ ไง นมา เรา ถึงก็ฝั่งตรงข้ามกันเลย ก็ตรงข้ามกันอยู่เนาะแล้วใครเริ่มมาคุยกันก่อน สนุกจังเลยนี่ไม่เคยคุยกับ2 คนนี้อย่างนี้เลยอยากรู้ว่าเขาเจอกันยังไง ใครคุยก่อนวะเพื่อน จำไม่ได้เหมือนกันครับอันนี้ผมจำไม่ได้เห ผ มื ม อนกั ก็ น สคริปต์เหมือนกันนะครับหมายถึงว่ารู้ตัวอีกทีคือมันกลายมาเป็น เวลาที่เราต้องการใครสักคนในการแบบไปทำอะไรด้วยกันอ่ะ พอเราโทรหาเขาเขาดันเป็นคนนั้นพอดี อ่า กลับกันพอเขาต้องการเราก็ดันเป็นคนนั้นให้เขาพอดีมันสคริปต์จากจุดนั้นมาจุดเนี้ยครับ นี่คือก่อนหน้าที่จะมาเป็นคู่กัน ใช่ ใช่ครับใช่ครับ นั่นหมายถึงก็คือก่อนที่จะมาเล่นคู่กันก็ต่างคนก็ไปเล่นมีเล่นซีรีส์มีอะไรอย่างนี้ นี้ก็ ต่างคนต่างอยู่ ไป กัน ทำงานของพาร์ทตัวเองครับ ครับ กินนานไหมคะ 2 ปีครับ 2-3 ปีครับพี่จ๋า แต่ ใช่ครับ 2 ปีนั้นก็คือเป็นเพื่อนกันมา ครับสนิทชิดเชื้อเลยครับ เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยที่เวลาเขาโทรหาเฟิร์สก็15 นาทีเจอกันเฟิร์สโทรหาเขาต่าง ง่าย ก็15 นาทีเจอกันอะไรเงี้ยจะวนๆกันอยู่อย่างเงี้ยครับ อืม ใช่เราเจอกันบ่อยขึ้นแล้วก็ เหมือนเราได้มีน้อง เหมือนเราได้มีเหมือน ครอบครัว ครอบครัว ครอบครัวใช่ใช่ ครับ อ๋อพอเข้ามาแล้วพี่เฟิร์สได้มีเวลาให้ที่บ้านบ้างไหมหมายถึงกับน้องชายกับ จริงๆ ครอบครัวเฟิร์สอะครับเหมือนกับเฟิร์สเติบโตมาด้วยความคิดว่าเหมือนกับเราปลูกฝังตัวเองว่าเราจัดการชีวิตตัวเองได้ อ่า หมายถึงว่าเราดูแลตัวเองเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ซึ่งเฟิร์สเคยทะเลาะกับคุณแม่ ค่ะ สมัยเด็กครับหมายถึงว่า ก็เฟิร์สแค่อยากไปกินหมูกระทะกับรุ่นพี่เอง จะกลับบ้านดึกแล้วมันจะเป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เรารับผิดชอบตัวเองได้ ใช่เรารู้สึกอย่างนั้น แต่ว่าตอนแรกคุณแม่เขาไม่รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกับเรา อืม แต่พอเราดื้อที่จะทำมีประโยคนึงของคุณแม่เฟิร์สจำได้ขึ้นใจเลยครับเฟิร์สโทรไปขอเขาว่า วันนี้ขอไปกินหมูกระทะนะกลับบ้านดึกไม่ต้องรอ แม่บอกว่าอันนี้โทรมาเพื่อขออนุญาต หรือโทรมาเพื่อแจ้งให้ทราบ หุย
ก็อึ้งไปแป๊บนึงแล้วก็จริงๆโทรมาขอแหละแต่ว่าถ้าจะไม่ให้ไปก็จะโทรมาเพื่อแจ้งให้ทราบ เรามันก็แสบใช่ได้แล้วเฟิร์สก็ไปครับแล้วสุดท้ายเขาก็งอนเฟิร์สไปอยู่วีคหนึ่งนะครับหมายถึงว่าไม่คุยกันเลยวีคหนึ่งแต่ว่าก็ยังดูแลปกติไปรับไปส่งทิ้งค่าขนมไว้ให้แต่ไม่คุยจนพอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเหมือนเขาโชคดีของเฟิร์สด้วยนะแม่ที่เป็นคนเปิดพอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเขาเหมือนกับไปทบทวนตัวเองมาแล้วก็ไปทบทวนตัวเองมาแล้วก็มานั่งคุยกันว่าโอเคถ้างั้นหลังจากนี้เราจะรับผิดชอบชีวิตตัวเองโดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นอยู่บนพื้นฐานของการดูแลตัวเองอยู่บนพื้นฐานของการที่เป็นคนดีของสังคมไม่ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องคุณแม่ยินดีปล่อยใช่ครับแต่ถ้าหนูเป็นผู้หญิงแล้วหนูพูดงี้แปลว่าหนูงอนนะพี่รู้ หรือว่าแม่งอนไปจนถึงตอนนี้แต่ไม่รู้ตัวแม่เธองอนเธอจ้าแม่เธองอนจ้าไม่แต่มันเป็นการงอนที่พร้อมปล่อยไงเราก็เลยช่วยใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าแต่เหมือนเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เบรกทุกอย่างหมายถึงว่าทำให้มันมาถึงจุดนี้ในวันนี้ครับและหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยมาห้ามหรือบอกว่าเราอย่าทำอะไรคุณแม่ปรับตัวได้ใช่ครับเฟิร์สอายุเท่าไหร่วันนั้นอะม.2 ครับโอ้ม.2 เองครับเด็กมากนะไม่แต่พี่เข้าใจตรงนี้นะตอนพี่เด็กอะแม้แต่ข้ามถนนนะแม่พี่ยังถามเลยว่าทำไมไม่มีใครข้ามไปด้วยเราโตแล้วอะความที่เขาหวงเรานะบางทีเราก็ต้องหาวิธีดึงตัวออกมาครับคือเราเข้าใจครับว่าเขาเป็นห่วงจริงๆเฟิร์สว่าถ้ามองย้อนกลับไปด้วยเฟิร์สณวัยเนี่ยมองย้อนกลับเฟิร์สว่าก็อาจจะยังไม่ควรเท่าไหร่นะ ก็ถ้าย้อนกลับไปได้จริงๆก็มันก็อาจจะยังไม่ถึงเวลาอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่หรือจริงๆมันอาจจะมีวิธีการคอมโพรไมซ์ที่มันดีกว่านี้ใช่ครับแต่ว่าก็โชคดีของเฟิร์สที่คุณแม่เขาเปิดรับหรือเปล่านะเขายังงอนอยู่หรือเปล่านะไม่ละครับจริงๆนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็เป็นการเลี้ยงดูแบบนี้มาโดยตลอดครับหมายถึงว่าทำสิ่งที่อยากทำได้เลยแม่ไม่บังคับแม่ไม่ว่าอะไรแต่แค่ว่าเรารับผิดชอบชีวิตตัวเองได้และไม่เดือดร้อนใครเวลาพี่ทำคลาสครอบครัวครับมันจะมีความผิดหวังในครอบครัวที่จำเป็นมันเป็นความผิดหวังเพื่อยอมให้โตขึ้นนะเรายอมเรียนรู้ผ่านความผิดหวังเล็กๆว่าเขาเปลี่ยนไปในทางที่เราจะต้องปล่อยมากขึ้นเงี้ยมันเป็นความผิดหวังที่จำเป็นในบ้านอันนี้ทุกบ้านมันเป็นช่วงที่แบบบางทีพ่อแม่ผิดหวังบางทีเราผิดหวังแต่พอผิดหวังแล้วเราไปนั่งคิดเราควรจะให้เขาเนี่ยเป็นความผิดหวังที่จำเป็นเพราะฉะนั้นความรักในบ้านมีความผิดหวังบ้างพี่ว่าโอเคเพราะว่าความผิดหวังคือจุดนัดพบของการปรับตัวซึ่งมันจำเป็นในครอบครัวที่มีแต่ความสมหวังเป็นครอบครัวไม่เรียลความผิดหวังมันจำเป็นมากชอบคำนี้นะความผิดหวังที่จำเป็นเราไม่ค่อยคิดว่ามันเป็นความจำเป็นนะเราคิดว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นนะความผิดหวังในครอบครัวไม่น่าเชื่อว่ามันมีคำนี้ด้วยเราชอบที่ทั้งคู่เพราะว่าพี่แอบไปดูสัมภาษณ์ชอบความรักที่ทั้งคู่มีให้กันนะครับเพราะว่ามันมีคำภาษาอังกฤษนะว่า toxic masculinity คือความเป็นผู้ชายซะจนแชร์ความรู้สึกกันไม่ได้มันจนมัน toxic นะซึ่งพี่ในคลาสพี่บำบัดผู้ชายสามีพ่อที่คุยกับลูกไม่เป็นหรือเพื่อนที่อีกคนทุกข์แทบตายแต่เพื่อนอีกคนก็ทำได้แต่ล้อเล่นเพราะว่าผู้ชาย emotional check in การเช็คอารมณ์เพื่อนมันแค่ล้อก็พอมึงยังรับการล้อได้โอเคมึงโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงพี่เห็นทั้งคู่ให้กำลังใจกันลึกกว่านั้นคือทั้งเหงาพี่เดาว่าทั้งคู่กล้าบอกกันซึ่งมันเป็นความเป็นผู้ชายมันต้องทำได้มันต้องก้าวข้ามแค่แบบล้อกันไปทำกิจกรรมแล้วไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะถ้าเราก้าวข้ามตรงนั้นได้พี่ว่ามันจะไปสู่ความเป็นผู้ชายที่ช่วยกันได้ด้วยไม่ใช่แค่ความเป็นชายเฉยอันนี้อยากชื่นชมเพราะว่าแอบไปดูว่าโอ้โหรักกันเป็นเพื่อนรักกันจริงๆรักกันจริงๆครับมันก็คือประเด็นของการคุยกันครั้งนี้เลยคือจากเฟรนด์ชิพมาสู่พาร์ทเนอร์ชิพณวันนั้นที่ต่างคนต่างก็มีงานของตัวเองเนาะได้เหมือนมีได้ข่าวมาว่ามันคือมีจังหวะที่ทั้งเฟิร์สหรือเขาต่างก็เหมือนอยากถอดใจกับวงการนี้เหมือนกันไหม wow. มีช่วงหนึ่งไหมก็เป็นฟิลนั้นครับแต่ไม่ได้โหความตั้งใจแรงกล้ามากมาย
อาจจะเป็นวัยเด็กด้วย อาจจะเป็นวัยเด็ก ใช่ บ่นๆเงี้ยเลยบ่น บ่นๆครับ อ่า แต่ก็มีคิดจริงเหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น จริง ๆ มันเป็นช่วงหัวต่อพอดีครับหมายถึงว่าเราอยู่ในช่วงแบบกำลังจะเรียนจบ พอดีแล้วเหมือนกำลังต้องนึกถึงอนาคตตัวเองอย่างจริงจังแล้วว่าอนาคตเราจะไปในทิศทางไหนจะไปทำงานในสายงานอื่น หรือว่าเราจะอยู่ในสายงานนี้ต่ออแล้วจังหวะนั้นเป็นจังหวะเดียวกับที่เราได้มาเป็นพาร์ทเนอร์กัน ได้มาถ่ายทำเรื่องคาดพอดี เรื่องแรกด้วยกัน ใช่ก็เลยมีการคุยกันว่า ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ไปถึงจุดที่เราคิดกันไว้อะเราลองอาจจะถอยไปทำอย่างอื่นที่เราเรียนกันมาดีไหมหรืออะไรก็เป็นการเหมือนการคุยกันของเด็กวัยรุ่นที่เพิ่งเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่คุยกันนั้นก็คือไปเปิดเซ็งเซมอีกัน อ่ะแต่ทีนี้พอถึงเวลาก็คือมาเป็นพาร์ทเนอร์กันในเรื่องคาด ครับ เป็นไงพอจากเพื่อนที่แบบว่าเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้ ครับ ปรับตัวแล้ว ปรับตัวแล้วทีนี้มองหน้ากันแล้วเอาล่ะ เราจะต้องมาทำงานด้วยกันเป็นพาร์ทเนอร์กันนะวันนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะได้พูดคุยอะไรกันบ้างงงไหมที่เขาจับเรามาคู่กัน หรือว่า นิดนึงครับตอนแรกที่รู้ก็นิดนึงแต่ว่า เฟิร์ส แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะหมายถึงว่ามันก็เป็นความสบายใจของกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าตอนนั้นเราอาจจะแค่คิดว่า เรายังแยกไม่ได้ว่าความสบายใจในการทำงานกับความสบายใจในการใช้ชีวิตอ่ะมันก็คือคนละพาร์ทกันเราไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้ที่เราไปแฮงเอาท์ทุกวันหรือว่าไปทำกิจกรรมด้วยกันเนี่ยมันสบายใจแล้วแต่พอมาทำงานอ่ะ มันจะเป็นยังไง มัน ใช่มันมีความกดดัน มันหงุดหงิดไหม มัน นะ มีความเครียดมันมีอย่างอื่นเข้ามาอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไง อ่า เราก็ไม่ทันได้คิดหรอกครับ แล้วมันเจออะไรบ้าง ถามเขาตังว่าพอเปลี่ยนบทบาทจากเพื่อน มาเป็นพาร์ทเนอร์อ่ะยายคนนี้เป็นคนทำงานแบบไหน คุณ ตั้งใจ เฟิร์ส ครับ จริงๆเขาเป็นคนตั้งใจอยู่แล้วไม่ว่าจะทำอะไรครับ ใช่แล้วก็เขาจะมีความไอ้ช่วงแรกเลยครับ ค่อนข้างจะเป็นความน้อยใจแล้วกันครับ จนเกิดเรื่องไม่คุยกันประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย น้อยใจอะไรกัน น้อยใจใช่เขาเป็นคนพูดจาขวานผ่าซากมากในช่วงเวลานั้นในช่วง เฟิร์สอะเหรอ ผมกำลังนึกอยู่ว่าเรื่องเรื่องนี้ ครับใช่ใช่แต่จริงๆมีตั้งแต่คบที่รู้จักกันมาอะไรเงี้ยครับมีแค่เรื่องเดียวเลยมั้งที่ทำให้รู้สึกว่า ไม่อยากคุยจัง เหมือนพูดไม่แคร์ความรู้สึกเงี้ยเหรอ ใช่ครับพูดจาขวาน ต้ ผ่าน ซาก ต่อ เฟิร์สอะเหรอ ต้นตอมันคือชวนไปฟิตเนสครับ เราชวนเขาไปหลายรอบแล้วเราก็ เขาบิดเราหลายรอบแล้วแล้วก็บอกแล้วเราก็เผลอพูดจาไม่ดีใส่เขาเป็นฟีลแบบผมพูดว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันผมจำไม่ได้แต่ตอนนั้นผมจำได้ว่า ไม่อยากคุยแล้วอะ ใช่ ฉันว่าแฟนคลับจำได้ ใช่ครับ เดี๋ยวเขาจะเม้นมาให้ แล้วตอนนั้นเราก็เลยสุดท้ายจบลงที่เคไม่คุยกันเลย แล้วรู้ตัวไหมที่เขาไม่พูดด้วยอ่ะ รู้ครับ โอเครู้แต่วันแรก เรารู้อยู่แล้วหมายถึงว่า เราก็รู้ว่าสิ่งที่เราพูดอ่ะ มันก็ ก็แรงเหมือนกัน ก็แรง ผงผาง ก็ผงผางจริง ๆ เพราะมันคือคำพูดผงผางคำพูดแบบพูดไปไม่คิดอะครับ ใช่แต่ว่าพอคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกไม่ดี แต่ณตอนนั้นณโมเมนต์นั้นเราก็คิดว่าเราถูกอยู่ ณความเชื่อณตอนนั้นต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองถูกเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิดหรอกที่นั้นเราไม่ได้ไปส่วนเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ผิดหรอกเพราะว่าเขาไม่มาใช่ แล้วสรุปใครง้อ มันจางหายไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ค อ รับ ภัยกันไปเอง ใช่ครับ แล้วสุดท้ายก็กลับมาเป็นแบบนี้ในทุกๆวัน ใช่ครับ แต่ความผงผางยังอยู่ไหมหรือว่าลดลง ลดลงครับหมายถึงว่าเราก็เรียนรู้กันและกันมากขึ้นหมายถึงว่าถ้าเราพูดแบบนั้นไปแล้วเขาอาจจะไม่สบายใจ มันจะมีช่วงที่เขาโทรมาเช็คว่าแบบเฮ้ยเมื่อกี้พูดแบบนี้ไปเฮ้ยโอเคไหม ถามเลย ใช่ใช่ใช่ ช่วง ใช่ หนึ่ง ใช่ อะช่วงต่อจากอันนี้แหละครับเพราะ ใช่ ผม ครับ ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมพูดไปอ่ะ มันไปกระทบจิตใจหรือว่ามันไปทำลายจิตใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย เทคมันมากน้อยแค่ไหนหรือว่าอะไร นี่แหละที่บอกว่าความผิดหวังเล็กๆมันช่วย กำลังคิดว่ามันกลับไปที่เหมือนเขาเรียนรู้กฎอันนี้จาก ใช่ จากที่คุยกับคุณแม่แล้วหลังจากนั้นเขาใช้กฎนี้กับทุกคน กับทุกคน เหมือนกับคนที่เขารักกับพาร์ทเนอร์อะไรอย่างนี้เนาะคือถ้าตกลงกันตามนี้แล้วเข้าใจแล้วว่าโอเคตรงไหนหลังจากนั้นก็จะเช็คดูว่าเป็นยังไง เป็นยังไง กันนะ พี่ก็ต้องท่องเหมือนกันเวลากับเพื่อนนะมันจะมีความผิดหวังเล็ก ๆ อย่างเพื่อนเนี่ยชวนแล้วเราไม่ไปหลายรอบเข้าเนี่ยมันก็จะมีความ น้อยใจ ภาษาออกมา ซึ่งพี่ก็ต้องนั่งสะกดว่ามันเป็นความผิดหวังเล็กๆของเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปแทนด้วยสิ่งอื่นได้ไหมหรืออะไรเงี้ยบอกเฮ้ยเดี๋ยวครั้งหน้านะ
เดี๋ยวบอกก่อนสัก2 วันเนี่ยไปแน่อะไรเงี้ยมันก็จะแก้ปัญหานี้ได้ระดับหนึ่งเพราะว่าพอเป็นเพื่อนแล้วว่ามันจะต้องมีรูทีนต้องมีแบบต้องไปทำอะไรด้วยกันน่ะใช่มันปกติแต่ว่าส่วนตัวของข้าวตังมีอะไรที่แบบต้องปรับให้กับเฟิร์สไหมครับมีมาก็มีก็พยายามไม่บิดบ่อยพยายามไม่อินดี้ไปครับใช่แล้วพยายามไม่บิดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วในส่วนของเฟิร์สพอเข้าตังเปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นพาร์ทเนอร์ทำงานด้วยกันเจอก้อนไหนที่แบบตอนเป็นเพื่อนกันไม่มีตรงนี้นี่นะเพราะว่าก้อนนี้แหละครับจริงๆแล้วพอมานั่งรีมายนึกจริงนะมันมีอยู่ช่วงนึงที่หลังจากทำงานเสร็จขับรถกลับหรือเวลาเราไปถ่ายรายการเราไปทำงานด้วยกันนะครับมันก็จะมีการสัมภาษณ์มีการพูดคุยกันหลายๆครั้งเราอาจจะเผลอเป็นตัวเองไปจนพูดออกไปในรายการแล้วเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราพูดไปอ่ะเขาจะโอเคกับสิ่งนั้นหรือเปล่ามันเหมือนหลายๆครั้งเราก็ต้องพอเรานั่งขับรถกลับเราจะได้รีคอลตัวเองว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นเราพูดสิ่งนี้ไปนี่ว่าเขาไม่โอเคหรือเปล่านะเราเลยเผลอโทรไปเช็คเขาอยู่บ่อยๆณช่วงแรกๆครับเป็นพาร์ทเนอร์กันมานานแค่ไหนละคะกี่ปีละน่าจะนานเหมือนกันนะจำไม่ได้ว่าเป็นพาร์ทเนอร์กันกี่ปีมัน4มั้งครับพี่แจ๊คแค่มันประมาณ 3-4 เรื่องก็น่าจะประมาณ4 ปีครับระยะเวลามันมีเวลาถามว่าถามคนเด็กๆใน GMM อะว่าคู่ไหนนะที่สนิทกันที่สุดทุกคนตอบเป็นสิ่งเดียวกันว่าเฟิร์สเข้าตังเคยแบบแล้วก็มีเรื่องกันแค่หนเดียวที่ไม่คุยกันมันเป็นยังไงมันการเดินทางครั้งเนี้ยมันอะไรทำให้เราเข้ากันได้มากขนาดเนี้ยระยะเวลาเหรอครับไม่รู้เหมือนกันนะครับครับเหมือนเราไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรเลยเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยในเขาเรียกว่าอะไรครับในความสัมพันธ์นี้ครับหมายถึงว่าพอมันเป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะเราก็ใช้เวลามาเรื่อยๆจนรู้ตัวอีกทีมันก็รู้จักกันมาเข้าปีที่8แล้วอะไรเงี้ยครับปีที่8เนาะเราก็จะพูดกันเสมอว่าต่อให้เห็นตัวเองใน10 ปีข้างหน้าก็จะยังมีกันละกันอยู่อย่างเงี้ยใช่ครับหมายถึงว่าจะอีกกี่ปีผมก็รู้สึกว่าก็เป็นเพื่อนกันมันก็ยังคงต้องมีกันอยู่ไปเรื่อยๆแหละครับก็มองไม่เห็นภาพว่าจะไปเลิกเป็นเพื่อนกันเลิกคบกันท่าไหนเหมือนกันครับครับคือมันพอมันเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์ครับ24 ชั่วโมงมันเวลาของเจอกันเยอะที่สุดแล้วใช่มันเยอะกว่าเวลาส่วนตัวแล้วตอนนี้ถือว่าความใกล้ชิดมีส่วนด้วยเพราะว่ามันต้องทำงานกันใกล้ชิดเนี่ยมันบังคับให้เราต้องศึกษานิสัยกันแล้วกันมันบังคับให้เราเหมือนต้องปรับตัวเข้าหากันด้วยใช่ไหมครับครับใช่ครับเคยเห็นน้ำตากันบ่อยครับแล้วเปิดให้กันมากกว่าใช่เหมือนว่าอย่างตอนเขาตังเล่าเฟิร์สก็จะฟังพอเล่าไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องมีกำแพงมีกำแพงอะไรเลยครับมันก็เลยแบบปล่อยออกมาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ฟังก็คือ2คนเนี้ยรักการแสดงมากทั้งที่ตอนแรกที่สิ่งที่พูดกันตอนคาดเรื่องแรกก็คือถ้ามันไม่เวิร์กเราก็ไปขายเซ็งซิมอีด้วยกันแล้วกันเนอะแล้วมารับรู้เริ่มรู้สึกว่าการแสดงมันแบบเป็นความสุขของเราตั้งแต่ตอนไหนอย่างไรบ้างคะสำหรับเขาตังมันจริงๆสมัยก่อนนะครับเขาตังชอบดูหนังอะไรตอนเด็กๆอะไรเรื่องแรกที่ดูแล้วร้องไห้คือเรื่องไททานิคครับโหคลาสสิกดูกี่รอบเล่าสิดูไปแค่รอบเดียวตอนเด็กครับใช่แล้วก็ร้องไห้แล้วจำได้ว่าเขาทำให้เราร้องไห้ได้ยังไงวะอะไรเงี้ยมันคือความรู้สึกที่จำได้นะตอนฉากที่ต้องฉากลากันใช่ไหมใช่ครับใช่เป็นฉากนั้นเขาทุกคนลองฉากนั้นมันอาจจะกลับไปรีมายถึงจุดที่เราคุณพ่อเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับถ้าเขาส่งก็เป็นไปได้แต่เราไม่อยากลงไปอีกนะใช่เราก็ตอนเด็กเราก็ไม่ทันคิดว่ามันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราก็ดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราก็คิดว่าเขาทำได้ยังไงเขาทำได้ยังไงเนาะแค่ดูหนังเองใช่ครับแล้วก็พอมันได้ดูหนังมาเรื่อยๆเลยครับเราก็จะคอยสังเกตว่าอุ๊ยเขาร้องไห้ได้ยังไงอ่ะเขาทำได้ถ้าสมมติเป็นเราไปอยู่ตรงนั้นเราจะทำได้เหมือนเขาไหมนะอะไรอย่างเงี้ยมันชอบมีความคิดนี้ผุดขึ้นมาเลยครับแต่ก็แล้วไงต่อวะถ้าจะไปทำการแสดงก็ต้องเป็นดาราเป็นดาราได้ไงวะเราเป็นใครวะใช่ครับใช่มันก็เลยแบบเป็นความคิดที่มันฟุ้งจินตนาการไปเองสมัยเด็กว่าว่าถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้เข้ามาอยู่จริงๆแล้วเป็นไงพอเริ่มจริงๆมันทำการแสดงแรกๆเป็นไงก็งงๆเหมือนกันครับ
งงๆเหมือนกันแล้วก็ทำตามที่รู้สึกไปอะไรเงี้ยเขาดังก็เริ่มต้นมาจากการที่เราเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนตัวหลักเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เริ่มมาจากการเป็นตัวหลักเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเลนส์ที่เราต้องแสดงอะมันก็ไม่ได้กว้างมากอะไรขนาดนั้นใช่ครับจนมาถึงเรื่องต้นหนชลทีมั้งครับตอนนั้นแสดงกับพี่ปอครับค่ะแล้วก็น่าจะได้ร้องไห้เป็นเรื่องแรกครับนี่คือสิ่งที่เราใฝ่ฝันมาตลอดเวลาร้องไห้อยากร้องไห้มากพี่จ๋าพี่ต้องเขาตั้งอยู่หน้ากระจกอะในห้องน้ำอะครับเขาตั้งชอบแบบมองหน้าตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ส่งให้ตัวเขาเรียกว่าอะไรให้เราเห็นตาตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกตามแบบเหมือนสะท้อนกลับไปกลับมาอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกแล้วเราร้องไห้ออกมาเขาตั้งทำอย่างนั้นบ่อยมากแล้วนี่ก็คือโมเมนต์ที่เรารอคอยใช่แล้วนี่ก็คือโมเมนต์ที่เรารอคอยตลอดว่ากูจะได้ร้องไห้แล้วกูจะเล่นซีนดราม่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นไงโอ้ฟินครับได้ทำได้เราเตรียมตัวมาตลอดเตรียมตัวตลอดแล้วก็รู้สึกว่าจุดนั้นแหละที่เราตกหลุมรักการแสดงหมายถึงว่าเราได้ทำมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างเหมือนที่พี่อ๊อฟบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้การแสดงเป็นการบำบัดก็ใช่ครับใช่อ่ะแล้วเฟิร์สมาชอบการแสดงตอนไหนเฟิร์สว่าจริงๆเฟิร์สได้ชิมลางมาตั้งแต่ม.ปลายแล้วครับใช่ม.ปลายเฟิร์สได้เล่นละครเวทีของโรงเรียนอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็ไปว่าเพื่อนชวนเนาะไปมึงไปกูไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ลองชิมลางถึงขั้นแบบจริงจังเลยนะจริงเหรอไปสอบเข้าศิลปกรรมมท.ครับการแสดงละครเวทีติดด้วยแล้วโตไปเราจะเป็นนักแสดงจริงเหรอมันมีคำถามใช่ว่าตั้งคำถามนี้กับตัวเองนะโตไปเราจะแสดงละครเวทีเหรอหรือว่าเราจะทำมันเป็นงานอดิเรกดีนะเป็นแค่สิ่งที่เราชอบดีนะโอเคไม่เอาโถก็สละสิทธิ์แล้วก็กลับมาถามตัวเองใหม่ตอนนั้นคุยกับคุณแม่เลยครับคุณแม่พูดหนึ่งประโยคที่เฟิร์สยังจำมาจนถึงทุกวันนี้ครับเขาบอกว่ามันไม่แปลกที่เราจะไม่รู้ว่าเราชอบอะไรณตอนนั้นถ้างั้นเราเลือกเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เกลียดมันก่อนไหมเป็นคำที่ดีจังใช่เฟิร์สก็เลยเลือกเข้าเป็นคณะที่เฟิร์สบอกไปครับก็เป็นออนไลน์ Business Management ก็คือเรียนธุรกิจเรียนสายกลางๆเพราะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเราไม่ได้เกลียดสิ่งนี้เรายังเข้าใจในโลจิกเรายังเข้าใจในชุดความคิดของมันได้ก็เลยเรียนสิ่งนี้ไปครับแต่ลึกๆข้างในรู้แล้วแหละว่าชอบการแสดงเรารู้สึกว่าเราสนุกกับมันเฟิร์สชอบอิมพอไวครับเพราะว่าพี่เชื่อพี่เจอมาแล้วใช่เพราะว่าละครเวทีที่เฟิร์สได้เล่นตอนม.ปลายมันเป็นเหมือนกับตอนจบไปเปิดเล่น3รอบอิมพอไวเขาแล้วแต่ให้เราเล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกตามนั้นแล้วก็เรียนธุรกิจมาจนโชคชะตานำพามาเข้า GMMTV ครับก็ได้ลองเล่นแล้วก็มาสนุกจริงๆนี่หว่ามันมีจุดไหนฉากไหนเรื่องไหนที่ทำให้รู้สึกว่าแม่งเฮ้ยฟินว่ะอย่างเงี้ยมีจุดที่ทำไม่ได้ครับเป็นจุดที่เฟิร์สได้เข้ามาเล่นเรื่องแรกกับ GMMTV เรื่อง Wolf เกมล่าเธอครับก็ตอนนั้นก็มีแคสเก่งๆมากมายเฟิร์สเป็นเพียงโนวันที่ต้องเข้ามาแล้วก็เป็นเมนแคสเหมือนกันเลนส์มันกว้างมากกับเราที่ความสามารถมีเพียงเท่านี้ณตอนนั้นมันกลายเป็นเราไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงเราไม่รู้ว่าเราต้องแฮนเดิลกับบทยังไงเราไม่รู้ว่าเราต้อง acting ออกมาให้มันเป็นยังไงเราไม่เข้าใจอะไรเลยเพราะเราถูกวางเล่นมันเลยกลับมาตกตะกอนกับตัวเองนะว่าทำไมเราทำไม่ได้เรารู้สึกแย่ที่เราทำไม่ได้หลังจากนั้นเราเลยค่อยๆไปพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนเราเป็นเราในทุกวันนี้คนหนึ่งตกหลุมรักด้วยการทำได้อีกคนหนึ่งด้วยการทำไม่ได้จนทำได้แต่ว่าก็คือตอนนี้นะวันนี้2คนนี้ก็เป็นสาย acting เนาะดูแบบว่ามีความสุขที่ได้ทำการแสดงคือในสายพัฒนาศักยภาพอะครับมันมีสิ่งที่ใช่กับสิ่งที่ชอบบางทีมันวนไปวนมาอย่างพี่ให้คำแนะนำเนี่ยบางคนต้องไปเริ่มจากสิ่งที่ใช่ก่อนเพราะยังมองสิ่งที่ชอบไม่ออกเพราะมันยังไม่อุบัติมันยังไม่เกิดขึ้นสิ่งที่ชอบบางทีมันตามมาอ้าวตายแล้วเจอสิ่งที่ชอบแต่ยังทำได้ไม่ดีแต่กลายเป็นทำได้ดีจนกลายเป็นสิ่งที่ชอบและใช่ด้วยมันก็เลยได้คู่เลยคราวนี้เพราะฉะนั้นไม่ผิดที่จะเริ่มจากสิ่งที่ใช่ก่อน
แล้วค่อยมาสิ่งที่ชอบฮะ มีเรื่องไหนที่แบบมันแบบว่าสำคัญกับใจเราไหมของสำหรับคู่เรา หรือมีฉากไหนที่เป็นบรรยากาศการทำงานที่รู้สึกว่าหูแมจิกมากเลยอ่ะ โอ้ถ้าเป็นจุดเริ่มต้นมันก็ต้องคาดครับหมายถึงว่ามันเป็นโมเมนต์ที่หมายถึงว่าเราจับมือสู้ไปด้วยกันแบบโหแบบ ให้มันเต็มที่ สูบ ไปเลย ใช่ครับใช่ แล้วก็ถัดจากเรื่องนั้นมามันก็มาเป็นเรื่องอะไรโอลิเฟรนครับ ซึ่งเรื่องนั้นก็จะมีอยู่3คู่6 คน ครับ ใช่ครับ อันนั้นก็ทำให้เราได้เติบโตขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งหมายถึงว่า เป็นตำนานนะตำนานคู่เนี้ย ใช่ครับชอบมากทำให้เราเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นแบบหมายถึงว่าในอินเตอร์แฟนส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับพระจันทร์มันไก่ก็สะใจครับ น่าสนใจ ครับ มันได้ขุดเอาอะไรมาใช้เยอะเหมือนกันใช่ไหม ครับ พี่ออฟเขาโหดกับเราแค่ไหน พี่ออฟไม่โหดเลยครับ ใช่แต่เขาทั้งบอกพี่ออฟตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วว่าแบบพี่ออฟเรื่องนี้นะ ต้องได้รางวัลใช่ครับหมายถึงว่า บทมันมาดีมากตั้งแต่อ่านเลยครับ ใช่ครับใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกสะใจมากอะไรอย่างเงี้ย ที่ได้เล่น ใช่ ซึ่ง ครับ จริงหลายคู่เหมือนกันใช่ไหมพระจันทร์มันไก่ พระจันทร์มันไก่3 คู่ครับ มีเอิร์ธมิกเจมินายโฟร์แล้วก็เฟิร์สข้าวตังครับ ครับใช่ครับแล้วก็ The Heart Killer กับจุงดัง ก็สนุกเหมือนกันเพราะว่า คนละช่อง มันคนละช่องอ่ะพี่จ๋าหมายถึงว่า คุณเล่นกันแบบหลายช่องเหมือนกันเนาะ ความโชคดีของเรา2 คนคือซีรีส์ที่เราเล่นกันมาในแต่ละปีอะครับ มันจะมีความแตกต่างในเรื่องของคาแรคเตอร์ในเรื่องของช่องมาโดยตลอด The Heart Killers นี่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ได้เดินทางบ่อยเหมือนกันครับ เห็น ใช่ได้ไป แฟนมีตเยอะ หลายที่ มาก ใช่ และยาวนานมากเนาะ ใช่ครับ ซึ่งมันกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเรายิ่งเดินทางแบบไปหลาย ๆ ที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าเราเห็นโอกาสต่างๆ ที่มันแบบกว้างมากขึ้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันก็เลยแบบเหมือนเติมเต็มอะไรภายในใจเราได้บางอย่างเหมือนกัน เติมเต็มในจากการเดินทางหรือว่า ใช่ครับ จาก จากการเดินทางครับพี่แจ๊ค ถามถึงว่าการเดินทางมันให้อะไรกับเขาตังถึงตาเป็นประกายขนาดนี้ มันหมายถึงว่าเวลาเราเดินทางครับมันไม่ว่าจะไปที่ไหนเราจะได้เจอผู้คนที่แตกต่างกันแล้วก็บางทีก็คนละภาษากัน มันทำให้เราได้เรียนรู้ถึงการสื่อสารใหม่ๆมั้งครับพี่จ๋าได้ทำความรู้จักคนใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆอะไรเงี้ยมันเหมือนเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับเราเหมือนกันครับ ถามถึงทริปโอกินาวาที่ไปกับน้องได้ไหม ครับ ไปกันที่น้อง2 คนนี่ มันเป็นทริปที่ ชวนเขาแล้วจ้ะ ผมทำอะไรผมจำไม่ได้ เธอ ผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมก็เลยไม่ไป ใช่ ครับ ติดเลยสักอย่างตอนนั้น แล้วพี่เฟิร์สได้ไปมีเที่ยวทริปอะไรกับพี่ชายน้องชายบ้างไหมคะ ทุกๆปีเฟิร์สจะมีเหมือน1 ทริปที่ไปกับครอบครัวครับ ใช่เหมือนเคยได้ยิน ทุกๆปีเฟิร์สจะมี1 ทริปไปกับครอบครัว แต่จะเป็นต่างประเทศก็แล้วแต่ปีว่าปีนี้เราจะไปที่ไหนกัน ใช่ครับก็ ก็ เป็น ได้ใช้เวลาด้วยกัน ใช่เป็นเหมือนกับจริงๆ1 ปีเฟิร์สจะกลับบ้านอยู่แค่ไม่เกิน5 ครั้งไม่เกินนั้นครับ ก็จะได้เจอกันน้อยมากใช่ทุกๆปีก็เลยจะมีโอกาสตรงนั้นแหละที่เป็นการแบบเติมครอบครัวครับ เติมครอบครัว ใช่ แล้วเวลาที่ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวเรารู้สึกยังไงบ้าง ทุกคนก็ยังเหมือนเดิมครับ ผมว่าขึ้นชื่อว่าครอบครัวครับ ต่อให้เราไม่เจอกันนานแค่ไหน หรือต่อให้เราไม่ได้คุยกันนานแค่ไหนอะสุดท้ายแล้วความรู้สึกที่เรามีให้กันมันก็ยังคงเหมือนเดิม เวลาคนเดินตามฝันนะมันจะห่างคนที่เราอยากผูกพันอยู่แล้ว เพราะว่าฝันน่ะมันทำให้เราจะต้องไปทำให้มันได้ มันก็จะเกิดความห่าง แต่เราต้องพยายามกลับมาหารากความสัมพันธ์ใช่ จริงเฉพาะชีวิตช่วงเนี้ยถ้าถามพี่เนาะชีวิตช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราออกไปล่าฝันของเราอย่างเต็มที่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งอะมันคือช่วงที่คุณพ่อคุณแม่เรายังแข็งแรง เพราะฉะนั้นอะหาเวลากลับมา enjoy ช่วงที่เขายังแข็งแรงเยอะๆไม่งั้นแบบพอเราบางทีเราปล่อยนานไปแล้วหันมาอีกทีอุ้ยคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะแล้วมันแบบมันจะไม่ได้ใช้เวลา ไม่มี ด้วย แร กั ง น ไม่มีแรงไปเที่ยวกับเรา อืม ส่วนมากในคลาสอะจะมีตลอดเลยคือทำฝันจนสำเร็จ แต่วันที่สำเร็จนะคุณพ่อคุณแม่และคนรอบข้าง ไม่มีแรงจะ enjoy ด้วย ใช่ หรือบาง ใช่ ท่านก็ไปแล้วอะไรเงี้ยเกิดประจำในห้องก็คือเพราะฝันนะกว่าจะสำเร็จฝันใหญ่นะไม่ใช่ฝันเล็กฝันกว่าจะสำเร็จนะมันใช้เวลานาน
แล้วหลายครั้งคุณพ่อคุณแม่อยู่ไม่นานพอที่จะดูฝันนั้นใช่ ครับ ได้เช็คอินความฝันกับครอบครัวสักปีละหนก็ดีเนาะหมายถึงว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะที่พี่เฟิร์สทำอ่ะ ล่าสุดผมแอบถามคุณแม่ ว่า คุณแม่ผมเคยขอให้ผมหาตัวอัศนีวสันต์ให้ครับ คุณแม่ชอบอัศนีวสันต์ใช่ แม่เธออายุเท่าฉันหรือเปล่าเฟิร์ส เท่าไหร่อะอายุเท่าไหร่ แม่ คุณแม่อายุเท่าไหร่อะ 40ปลายๆครับ ใช่แหละ ลูกแม่อะต่อจ้ะ ใช่ครับคุณแม่ชอบอัศนีวสันต์ครับ แล้วก็เฟิร์สก็เลยตั้งเหมือนแบบเป็นโกไว้ว่าถ้าเรามีคอนเสิร์ตของตัวเองหรือไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตรวมใดๆก็ตามที่คุณแม่มีโอกาสมาดูอะครับเราอยากร้องเพลงอัศนีวสันต์ให้เขา น่ารัก น่ารั มาก กมาก แต่ผมถามคุณแม่ว่าคุณแม่ชอบเพลงอะไรของอัศนีวสันต์ผมก็คิดว่าคนสุดท้ายหรืออะไรก็ตามที่แบบเรายังเคยได้ยินบ้างคุณแม่ตอบมาอะไรสักเพลงหนึงครับ จำไม่ได้ ไม่รู้จัก ไม่ใช่หนึ่งมิตรชิดใกล้ไม่ ไม่ ใช่ ใช่ครับ เชื่อเรารู้จักแน่นอน ไม่รู้จักก็เลยอาจจะต้องขอเวลาแบบกลับไปฟังก่อน แล้วก็ถ้ามีโอกาสจริงๆยังไม่เคยบอกใช่อยากลองครับ โอ้เราฟังเลยอ่ะเรา พอ ฟัง พูด เลยะ รู้สึกเหมือนมันกระแทกจิตใจนิดหน่อยนะพี่รู้สึกได้ว่าเหมือนเราแคร์ฝันคุณพ่อคุณแม่ด้วย สิ่งที่ท่านต้องการ ครับจริ อง ยาก ๆก็ ได้ นึกถึงแล้วครับหมายถึงอยากทำให้ครับ ครับ ดีจัง โอ้ ดีจัง ฟัง น่ารัก แล้วมีความ มา สุ ก ข น่ารักมาก มีอะไรที่ทางเราอยากจะร้องเพลงอะไรให้ครอบครัวบ้างไหมคะ เออ มีอะไร มันจะไม่มี เธ นะ อ ครับ ทำหน้าตลกเลยอ่ะ งั้นแอบถามถึงครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวที่สำคัญ ครับ สำหรับทั้งสองคนก็คือแฟนคลับอ่ะถ้ามีอะไรอยากจะพูดกับเขากับแฟนคลับของเราในวันนี้มีอะไรอยากบอก มันจะมีหนึ่งสิ่งที่เฟิร์สชอบมากๆคือเฟิร์สชอบดูการเติบโตของแฟนคลับ อืม บางคนเขามาหาเราตั้งแต่เขายังไม่จบม ครับ .6 แล้วเขาจบม .6 เขาเอาใบจบม .6 มาให้ดูเขาเข้ามหาลัยได้แล้วนะเขามาโชว์เราเขาเรียนจบมหาลัยแล้วนะเขาใส่ชุดคุยมาโชว์เรา บางคนทำงานแล้วก็บอกว่าพี่ได้ที่ทำงานใหม่แล้วนะ อืมอืม มาโชว์เราพี่ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับ คือแฟนๆอยากเห็นเราเติบโตกลับกัน แล้วก็ยินดีจะเห็นทุกคนเติบโตเหมือนกันครับ ครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะพี่ว่าคุณแบบเป็นกำลังใจให้เขาเติบโตด้วยนะ พี่ว่าหลาย ๆ ครั้งความรักที่เขามีให้พวกเราแล้วในสิ่งที่พวกเราทำโดยที่ไม่รู้ตัว มันเป็นกำลังใจหรือแบบเป็นพลังให้เขารู้สึกว่าเขาก็อยากจะดีขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้นเหมือนกันพี่รู้สึกว่ามันเป็นระบบนิเวศที่น่ารัก ล่าสุดมีพัฒนาการครับแล้วเราเจอแค่พี่พาแฟนมาด้วยนะนี่แฟนพี่สวัสดีครับสักพักหนึ่งพี่พาคุณแม่มาด้วยนี่ล่าสุดผมเจอพาคุณพ่อมาด้วยนะครับ โอ้ ใช่ ล่าสุดถ่ายรูปเบนฟิตยืนจูบกันข้างหลัง นี่ น่า โม รัก โห มาก โมโหมะหงุดหงิด น่ารักน่ารัก ดีเนาะ ม ก็ ใช่ คือ รับ อยู่ในทุกช่วงเวลาของกันและกันอ่ะ ครับ ทำคำถามต่อไปก็เขินๆเหมือนกันคำถามมีอยู่ว่าซีรีส์เรื่องต่อไปได้ทำงานร่วมกับพี่ รู้สึกอย่างไร รู้สึก บ้า อย่าง งไรบ้าง เอาขอเรียวๆนะขอเรียว เจอกันมาแล้ว ครับก็เจอ ใน กัน การ วัน ทำไพลอต ครับไพลอตตื่นเต้นครับพี่จ๋า พี่อะตื่นเต้น เริ่มตื่นเต้นบ้างเพราะว่า ๆมีแค่นี้เหรอตื่นเต้นมีอีกไหมมีนอกจากตื่นเต้น มีความกลัวด้วย เกรงแล้วก็กลัวเหมือนกัน ใช่ครับเพราะอย่างเฟิร์สเคยทำงานกับพี่จ๋ามาแล้วอะไรเงี้ยครับถ้าสั่งยังไม่เคยก็เลยไม่รู้ว่า พี่จ๋าเป๊ะไหมครับ นี่ดู ไม่ดุเนาะไม่เป๊ะ ไม่ ไม่ ดุ ดุ ไม่ดุ เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกอีก ไม่ดู ดู แต่พี่จ๋าก็จะคอยช่วยทำให้เรารีแลกซ์ขึ้นหมายถึงว่าเหมือนวันนั้น ใช่ ซีนตอนนั้นที่ต้องถ่าย ต้องร้องไห้ ต้องร้องไห้ตรง อืม ตรงมานั่งเนอะพี่จ๋าใช่พี่จ๋าก็จะแบบเข้ามาแล้วก็แบบมาช้อนความรู้สึก ใช่ครับ แต่เขาพึ่งกันเขาพึ่งพากันสองคนนี้เขาพึ่งพากันมากจริงๆในโดยเฉพาะในการแสดงด้วยอะไรด้วย รู้สึกยังไงคะคุณเฟิร์สที่คุณจะได้ร่วมงานกับพี่ ตื่นเต้นครับ จริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกดีใจครับพี่จ๋าเฟิร์สเคยดูผลงานพี่จ๋าอย่างที่เฟิร์สเคยบอกไป แล้วผลงานพี่จ๋าแต่ละเรื่องเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ประจักษ์เลยครับใช้คำนี้ได้เลย แล้วก็ตื่นเต้นยอมรับตรงๆเลยครับว่าคาดหวังด้วย พี่โอ้โหตายละ ไม่ได้พูดแบบเพื่อให้ไปถาม จำได้ไหมว่าความผิดหวังเล็กๆ จะทำให้เราโตขึ้น ความผิดหวังเล็กๆมันจำเป็นนะเฟิร์สมันจำเป็น ไม่แต่หมายถึงว่าดีใจครับดีใจที่ได้มาทำร่วมกับพี่จ๋าแล้วก็ถึงเราจะเคยคุยกันว่าแบบเคยคุยกับเขาต่างครับว่าทุกครั้งที่เราเล่นซีรีส์เรื่องใหม่ๆอะครับเราอย่าหวังดีกว่าหมายถึงว่าเราไม่คาดหวังเราจะได้ไม่เจ็บตัวไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง แต่ลึกๆแล้วอะครับเราไม่สามารถหนีมันได้หรอกครับสุดท้ายเราคาดหวังกับมันทุกๆครั้งเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะยอมรับตรงๆว่าเราคาดหวัง แล้วเราก็จะ เราจะ ยอมรับตรงๆเราคาดหวัง ครับ แล้วเราก็จะตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุด ว้าว ครับ
ในพาร์ทของเราที่เราตั้งใจจะทำได้ แล้วก็เชื่อเหมือนกันว่าพี่จ๋าก็จะทำออกมา พี่จะ เต็ม ทำให้ดีที่สุดในพาร์ทของพี่เดี๋ยวเรามาลุยกันเอาให้มันสนุกไปเลย ฝากเนื้อฝากตัวครับ ฝากเนื้อฝากตัวเช่นกันค่ะ คือตอนที่จะทำงานกับเฟิร์สตอนทำนายไทยทัพตอนต้นเฟิร์สก็จะเข้ามาวันที่ read through กันนะผมจะซื้อบ้านครับ ผมจะแป๊บเดียวซื้อแล้วไหนเล่าเรื่อง process ของบ้าน ตอนแรกอยากได้ที่ดินแล้วปลูกบ้านครับเพราะรู้สึกว่ามันฟรีกว่า แต่พอไปดูที่ดินจริงๆ โอ้ my god ราคา เคยไปดูด้วยกันด้วย ไปดูด้วยกันนะไปดูด้วยกัน หันครึ่งตรงนี้ไหมเราได้ไปเราได้ โอ้นี่ขนาดไปดูที่ มีครับมี แล้วสุดท้ายคุณก็ซื้อใกล้ๆบ้านเขาถูกไหม ใช่ครับคือองค์ประกอบในการตัดสินใจเฟิร์สคือ ใกล้เขาตังค์ ใกล้เข้าตังใกล้มิกซิลมันจะเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับก็คือมันจะเป็นหัวสามเหลี่ยมบ้านเฟิร์สบ้านเข้าตังบ้านมิกเป็นอยู่แบบ15ทีไม่เกินนั้นที่จะขับไปหา นี่คือโจทย์ สุด ใช่ครับ ครับจริงๆไม่ไกลบ้านพี่เอิร์ธด้วยเหมือนกัน ใช่ ใช่ครับ สนิทกันจริงๆนะสี่คนเนี้ย ใช่เฟิร์สชอบฟิลที่เวลาเราอยู่กับเพื่อนเวลาเพื่อนมาบ้านมีเพื่อนมาอยู่ด้วยกันมันไม่เหงาดีครับก็เลยรู้สึกว่าทำเป็นห้องให้เพื่อนมาอยู่เผื่อเพื่อนมานอนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นห้องเขาห้องหนึ่งอะไรอย่างงี้จริงๆอยู่ด้วยกันผมก็ไม่ติดหมายถึงว่า ก็อยู่ด้วยกันได้ไม่ ใช่ ติด ผมไม่ได้ติด เพราะว่ามีหลายห้องจริงๆครับพี่จ๋าแต่ว่าช่วงตั้งพอเขามีบ้านปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะไปรวมตัวกันที่บ้านเฟิร์นจะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเทคไทม์ด้วยการนั่งพูดคุยสัพเพเหระกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับบ่อยมาก น้องเก ใช่ ด ครับร้องเกะใช่เขาทำห้องร้องเราเกะ พี่ ด้ว เห็ ย นอยู่แล้วก็ไลฟ์มีงานร้องเก๋มีอะไร เป็นตุเป็นตะไปครับ ๆ คือไม่ไปทานข้างนอกแล้ว เอามันข้างในนี่เลยหมูกระทะ มันคือมันเป็นห้องคาราโอเกะครับแล้วก็เขาทำเหมือนคิดคอนเซปต์มาว่าเป็นร้านหมูกระทะตอนร้องเกะตอนไลฟ์ อ๋อ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เป็นงานเปรียบ สาย เฉยๆครับ สายปาร์ตี้ ใช่ จริงๆแล้วก็คือเป็นงานสายปาร์ตี้ของพวก สร้าง เรา เรื่องสร้างราวครับ สร้างเรื่องสร้างกันอยู่ในบ้านนั่นแหละ ครับใช่ ถ้าสมมติว่าพี่เชื่อว่าทุกคนรู้จักเฟิร์สรู้จักเขาตังถ้าให้แนะนำกันละกันในบางอย่างที่คนอื่นไม่รู้อะอยากรู้ว่าจะแนะนำหรือแบบมีอะไรที่อยากบอกพี่เกี่ยวกับเขาตังหรือมีอะไรที่เกี่ยวกับเฟิร์สที่เขาตังอยากบอกพี่บ้างไหม ขายเงี้ยครับขายของ ขายของ ขายของให้เพื่อนทำไมหน้าตามันดูสิ้นหวัง มันออกเลยเหรอเฮ้ยอย่าสิ้น เฟิร์สก็จะเป็นคน เทคแคร์ครับเทคแคร์มากๆแล้วก็เขาจะมีความคิดที่เป็นระบบระเบียบมีการจัดการที่ดีอะไรเงี้ยครับใช่ครับ แล้วก็ขอคิดแป๊บ มันรวมๆแล้วมันเป็นมวลที่อยู่ใกล้และสบายใจด้วยความที่หน้าตาเขาเป็นคนใจดี จริง แต่จริงๆเขาก็ใจดีเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่หน้าตา ขอบคุณนะ เขาใจดีครับเขาคนใจดี ตกลงใจดีใช่ไหม ใจดีครับใจดีครับถึงจะชอบดึงหน้าไปบ้างอะไร จริงครับหลังๆกึ่ง ติด ครับ แอค ติดกึ่งเหรอ ติดกึ่ง กึ่งเหรอ แต่ว่าเหมือนเริ่มเจอทางแล้วครับว่า ไม่กึ่งแหละ ขอดูท่ากึ่งจุบกึ่ง อู้จุ๊บกึ่ง จุ๊ เลย บ เหรอก ึ่งขอดูจุบกึ่งคิวกึ่ง แล้วเขาทาง appreciate เขามากนะชื่นชมเขามากความกึ่งเนี่ยเหรอ ในความใช่ในความกึ่งนี้ ทุกครั้งที่เวลาถ่ายแบบหรือว่าถ่ายงานสักอย่างครับเขาจะคงหน้ามุมเดิมได้เป๊ะๆมากๆเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นในการกัดกรามหน่อยเล่าดิอะ เป็นสีหน้าเดียวกำลังอยากทำได้บ้างหมายถึงว่าทำยังไงวะเพราะว่า5 รูปที่ถ่ายมาเฟิร์นหน้าเดิมหมดเลย แต่เขาตั้งคือแบบ นี่ช ช ม มเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ Amazing มากที่เขาสามารถแบบสตาร์ฟหน้าให้แบบอยู่ในมุมที่เขาต้องการได้ อันไหนเดี๋ยวทำให้ดูจุ๊บกัดกรามของเฟิร์สจุ๊บกัดกราม ไม่ผมเขาชอบพูดเสร็จแล้วก็แบบ มันเป็นจังหวะคือน้ำลายของเราพอดีครับเหมือนจังหวะคือน้ำลายเราแล้วกรามมันขยับพอดีเนี่ยคนก็บอกคือ ชอบ น้ำ แซ ลายว ใน ไม่หยุด กองชอบแซวในกองกัดกล้ามอีกแยะกัดกล้ามอีกแยะ เดี๋ยวฉันจะย้ายกล้องให้เธอหลายๆมุมแก้ กัดกรามกัดกรามมีอะไรเกี่ยวกับข้าวตังที่ รู้สึกว่าอยากให้คนอื่นได้รับรู้บ้าง ลูกแม่ดื้อกว่าที่คิดนะ เขาตังลูกแม่เขาตังเป็นเด็กดี อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ครับ เขาตังดื้อ ใช่ครับเขาตังมีมุมขี้เล่นทะเลน
เยอะมากๆอยู่ พี่เชื่อ ครับ จริงเหรอ พี่เชื่อเดี๋ยวเราจะได้เจอกันตรงนั้นเนาะ เป็นคนสนุกกว่าที่เห็นครับใช่แล้วก็ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้เห็นเนาะหมายถึงว่าต้องเข้ามาใกล้ระดับนี้ ใช่ครับ แต่หลังๆผมว่าเขาก็เริ่มเปิดออกไปมากขึ้นนะครับ หลังๆกับแฟนๆเขาก็เริ่มมีมุมนี้มากขึ้น ใช่ครับ ไหนๆวันนี้นั่งอยู่กับพี่ต้องแล้ว มีแบบความคิดอะไรที่มันยังบล็อกเรา หรือว่ามีปัญหาค้างคาใจหรือมีอะไรในใจที่รู้สึกว่ามันอยากจะปรึกษาอะไรอย่างนี้บางมีคำถามอะไร ชีวิตส่วนตัวการงาน มีอะไรอยากพูดคุยไหมถามมา เพราะเราเป็นคนที่ชอบอยู่ในโลกในหัวครับบ่อยมากครับ จนบางทีหมายถึงว่า เรารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นจนเราไม่มีสมาธิกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอะไรเงี้ย เวลาเราเป็นคนเรียกว่า introvert นะชอบอยู่กับตัวเอง แล้วก็ได้พลังจากการอยู่กับตัวเองนะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรามักจะลืมก็คือว่าการปรากฏตัวของเราอะมันทำให้คนอื่นมีความสุข เราจะลืมตรงนั้นไป อย่างนี้อย่างแฟนคลับ ครับ ที่เมื่อแค่ได้เจอเราเขามีแรงในการใช้ชีวิต เมื่อกี้ที่เราพูดถึงแฟนคลับ เราจะน้ำตาไหลอะไรเงี้ยหรือการได้เจอเพื่อนซึ่งนึกไม่ถึงว่ารักกันจนอยากอยู่บ้านใกล้กันอยากทำอะไรด้วยกันกินหมูกระทะแต่คนที่แบบชอบอยู่กับตัวเองนะมันจะลืม มันจะมองแค่ว่าเราต้องจัดการตัวเองด้วยตัวเอง เราจะมองว่าโลกภายในคือโลกที่ยิ่งใหญ่มาก แต่โลกข้างนอกอ่ะคือ 20% 30%สิ่งที่ต้องแก้ไม่ใช่ไปแก้การอยู่กับตัวเองและคิดเยอะ เพราะว่าเราจะได้พลังจากการตกผลึกมันคงยังต้องคิดเยอะ แต่สิ่งที่มันจะช่วยมากคือว่าเราเป็นของขวัญให้คนอื่นเสมอ จริงแต่จริงๆนะพี่ก็เป็น introvert แล้วบางทีเราจะชอบอยู่กับตัวเอง ใช่ ครับ ไม่ชอบออกมาข้างนอกไม่พอพบเจอใคร แล้วจากสังเกตว่าจ๋าไปไหนมีแต่คนอยากเข้ามาคุยด้วย เพราะไม่ค่อยมีใครได้เจอหนู โทรศัพท์ก็ไม่รับ ครับจริงๆ ใช่ไหม ใช่ เราลืมคิดไปว่าบางที การปรากฏตัวคือของเราคือของขวัญนะครับของขวัญให้เพื่อนด้วย ของขวัญ เพราะฉะนั้น ให้โล อย่าก ใบ บิด นี้ให้แฟนคลับ อย่าบิดเขาบ่อย เขาชวนไปไหนต้อง ต้องไป ก็ไป ปรากฏตัวจ้ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยบิดแล้ว โอเคพี่เฟิร์สมีอะไรที่แบบอยากพูดคุย จริงๆ คือเฟิร์สเป็นคนที่ชุดความคิดเป็นแบบเป็นโลจิกจ๋าเลยครับ เวลาเราต้องดีลกับเรื่องที่เราเสียใจ อืม เรามักจะรู้ตัวอยู่เสมอครับหมายถึงว่า เพราะอะไร มีเหตุผล ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ มันมีผลของการกระทำตามมาเสมอหมายถึงว่า เราทำสิ่งนี้มันเลยเกิดสิ่งนี้ เหมือนคิดเป็นลำดับขั้นตอนครับ แต่สุดท้ายแล้ว บางครั้งเราอาจจะเข้าใจเหตุผล แต่เราจัดการกับความรู้สึกแย่ไม่ได้ มันควรจะจัดการยังไงล่ะครับหมายถึงว่า หลายๆครั้งเฟิร์สใช้วิธีการโทรคุยกับเขาต่างแล้วก็ผ่านไป แต่ก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งความรู้สึกเหล่านี้ มันกดไว้ มันจะ หรือเปล่า ก่อเป็นก้อนมวลใหญ่ ๆ ขึ้นมา แล้วมันอาจจะปะทุขึ้นมาในสักวันหรือเปล่า ถ้าเราเป็นมนุษย์ลอจิกอะคือมนุษย์เหตุผลเนี่ยเวลามันมีอารมณ์ขึ้นมาเราจะ switch off เราจะปิด switch เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ช่วยให้เราโฟกัสมันไม่ช่วยให้เราทำงานได้ดี แต่จริงๆอะความรู้สึกไม่เคยหลอก เช่นความเครียด เช่นความเหงา เช่นความรู้สึกถูกเข้าใจผิดแล้วท้อเนี่ยแต่ความรู้สึกอะเราต้องทำให้มันเป็นเหมือนกับทาสไม่ใช่เป็นนายนั่นหมายถึงว่าเขามารายงาน มันมีตัวคิดกับตัวรู้สึก ตัวรู้สึก นะซึ่งส่วนใหญ่พอความคิดมันเป็นความคิดของเราเราก็เชื่อเนอะบางทีเรารู้สึกว่าเราควบคุมมันได้ จริงๆ control ไม่ได้ จริง ๆ ความคิดนี่แหละควบคุมไม่ได้ เพราะว่า ก็จริง ความรู้สึกมันเหมือนเลขาไงพี่เรื่องเนี้ยยังไม่เซ็นสักทียังไม่เซ็นสมมติเราปัดนะเพราะมาบงการเราปัด เดี๋ยวก็เหมือนเลขากลับมาอีกพี่เซ็นสักทีเถอะมันก่อประมาณนี้ละพี่จะไม่ไหวพี่นอนไม่หลับแล้วนะพี่ไม่ใช่แค่นอนไม่หลับ พี่เริ่มหงุดหงิดคนรอบข้างไปหมดแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เช็ค ถ้าเรามองความรู้สึกเป็นเลขาเป็นทาสนะ เราจะกล้าจ้องเขามากขึ้นและแก้ครับ เป็นสิ่งที่พี่ชื่นชมสองคนว่าคือการจะหาเพื่อนผู้ชายที่ซื่อสัตย์และแบบโอบรับมิตรภาพนี้อย่างแบบไม่มีข้อแม้และโอบรับมันในทุกมิติได้แล้วก็แบบ
แบบภูมิใจที่จะนำเสนอแบบทำไมเพื่อนกันอ่ะเราโอบรับสิ่งนี้กันแบบเต็มที่อ่ะพี่รู้สึกว่ามันเจ๋งมากในสิ่งที่คุณสองคนมีอยากเห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆดีจริงๆแล้วมองหน้ากันแบบคุยความรู้สึกกันโดยไม่มีความเป็นคือมันเป็นธรรมชาติมากไงฮะจริงๆพี่กำลังพัฒนากับเพื่อนๆว่าแบบเวลาเรามาเจอนะจะไปกลางคืนหรืออะไรเงี้ยคุยความรู้สึกบ้างอย่าแค่แบบคุยไปเรื่อยงั้นถึงคำถามสุดท้ายว่ามีทั้งช่วงฐานกันมาทั้งช่วงทุกข์ช่วงสุขมีอะไรอยากบอกคนข้างนั่งข้างบ้างมีอะไรอยากบอกไหมซะ เรายินดีที่มีเขาในชีวิตมากๆครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่คอยอยู่ในหลายๆเหตุการณ์ในหลายๆช่วงที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆที่อะไรก็แล้วแต่ทำให้ได้มาเจอกับเขาแล้วก็ได้มาอยู่กันณจุดนี้ณวันนี้ครับใช่แล้วก็ อย่ามองเยอะ ก็ถือว่ามันมีแต่หวังดีครับความหวังดีแล้วก็อยากให้รู้ว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนในอนาคตหรือว่าอยากทำอะไรหรือว่าหมายถึงว่าวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเรา ต้องไปขายเซงเซมี ใช่อนาคตจะเป็นเส้นทางไหนต่อไปอะไรเงี้ยก็อยากให้รู้ว่าก็จะคอยอยู่ข้างๆอย่างนี้เสมอครับใช่ค่ะดีจังเลยอ่ะที่เธอเจอกันอ่ะเชิญคุณเฟิร์สค่ะครับก็ยากจัง ความรู้สึกเป็นทาส ความรู้สึกเป็นทาสอย่าคิดจริงๆผมแค่รู้สึกโชคดีครับรู้สึกโชคดีที่เราเจอความสัมพันธ์นี้ในชีวิตจริงๆอย่างที่พี่ต้องพูดเลยครับว่าจริงๆแล้วผมว่าการได้มีความสัมพันธ์แบบนี้ในชีวิตอ่ะมันทำให้เราได้ระบายความรู้สึกข้างในออกมากับคนอื่นมากขึ้นครับมันทำให้เราเติบโตแล้วก็ความรู้สึกของเรามันถูกคลี่คลายมากขึ้นนะครับแทนที่เราจะเก็บความรู้สึกแย่ไว้คนเดียวเรามีเพื่อนที่แชร์ด้วยซึ่งมันคือเขาแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแย่แล้วครับเพราะตลอด8 ปี8ป่ะ8นะ8ครับนานมากตลอด8 ปีวงเล็บมั้งนะได้8 ปีที่ผ่านมาครับมันเหมือนกับเราผ่านทุกเรื่องราวมาด้วยกันครับมันไม่ว่าจะเป็นดีร้ายหรือเรื่องราวอะไรก็ไม่รู้อะครับแต่สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดอะมันทำให้เราเป็นเราณวันนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าบอนดิ้งนี้มันมีคุณค่ามากผมไม่อยากให้อะไรก็ตามมาทำลายความสัมพันธ์ตรงนี้ลงครับใช่อย่างที่เขาพูดเลยว่าจะทำอะไรก็จะซัพพอร์ตเสมอผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันผมเทคเขาเป็นคนหนึ่งในครอบครัวไปแล้วครับเจ๋งโคตรดีเลยที่คุณเจอกันอันนี้คนแก่ๆอย่างพี่ต้องมาเรียนรู้เหมือนกันว่าเราจะกลับมาสร้างความสัมพันธ์แบบนี้ได้อีกไหมแม้เรามีอายุแล้วก็เราเริ่มลืมว่าวัยหนุ่มอ่ะเราเคยกอดคอกันระหว่างเพื่อนเคยคุยกันได้ทุกเรื่องอันนี้พี่ว่าแม้แต่คนมีอายุก็ต้องมาเรียนความเป็นเพื่อนกันใหม่ช่วงมันยังทำได้แน่นอนครับใช่ใช่พวกเธอสองคนเป็นครั้งแรกที่พี่ต้องเรียนรู้จากพวกเธอสองคนนี่เป็นแขกรับเชิญคู่เกียรติมากขอบคุณเฟิร์สกับข้าวตังมากๆค่ะที่มาคุยกันวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันในการทำงานต่อไปขอให้ทั้งสองคนแบบอยู่ด้วยกันอย่างนี้ต่อไปมันแค่ได้อันเนี้ยแค่การปรากฏตัวก็เป็นของขวัญการได้นั่งฟังคุณสองคนพูดคุยกันก็เป็นของขวัญละมันขอบคุณที่มาจริงสร้างแรงบัน